เราจะทำแหละแย่ทำงานแหละตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมขึ้นไปไหนพละขึ้นไปไหนมาเดี๋ยวพี่เลี้ยมังเดี๋ยวพี่เลี้ยให้พละมังแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมดีที่มันดีไหมดีมากกว่าพัดกันนั่นแหละพละอยู่เน็บอยู่นิ่งๆพละอยู่นิ่งเดี๋ยวพี่เลี้ยเอง ไม่พาราเรียเอง ใจเย็นๆใจเย็นพละใจเย็นๆมาดูนิ่งๆเดี๋ยวนับเหมือนโดนแอบถ่ายยี่ก็แอบถ่ายใช่ไหม